มุมบ้านลานสวน EP นี้ขอนำเสนอแนวทางการป้องกันหอยทากศัตรูตัวร้ายที่บุกกัดกินพืชผลในช่วงฤดูฝนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผักสวนครัวโดยวิธีการง่ายๆแต่ได้ผลดีในแบบฉบับของเกษตรอินทรีย์ที่มั่นใจได้ว่าจะทั้งปลอดภัยและปลอดจากสารเคมี 100%เคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมในช่วงหน้าร้อนหรืออากาศแห้งจึงไม่ค่อยพบหอยทากออกมากัดกินพืชผักในสวนแต่ในทางกลับกันเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนก็มักจะพบหอยทากกรูกันออกมากัดกินพืชผักของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลากลางคืนและหลังฝนตกนั่นเป็นเพราะว่าเมื่ออากาศร้อนและสภาพแวดล้อมแห้งหอยทากก็จะเข้าไปหลบซ่อนตัวในที่ร่มชื้นอาทิเช่นใต้ดินตามกอหญ้าใต้กระถางกองใบไม้แห้งหรือโพรงเล็กๆข้างกำแพงและเข้าสู่สภาวะจำศีลชั่วคราวโดยจะปิดเปลือกด้วยเยื่อบางๆเพื่อลดการคายน้ำและเนื่องจากหอยทากเป็นสัตว์ที่ต้องการความชื้นสูงเพื่อหล่อลื่นร่างกายในรูปแบบของเมือกใสดังนั้นหากอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่แห้งและร้อนหอยทากก็จะสูญเสียน้ำและมักจะแห้งตายในที่สุดวิธีการแรกคือการทำลายแหล่งที่อยู่ของหอยทากโดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้ให้คำแนะนำเกษตรกรในการจัดการสภาพแวดล้อมเพื่อลดที่อยู่อาศัยของศัตรูพืชด้วยการหมั่นทำความสะอาดพื้นที่สวนไม่ให้รกและไม่ให้มีกองใบไม้ทับถมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมที่อับชื้นหรือใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ไม่โดนแสงแดดซึ่งนั่นจะเป็นที่อยู่อย่างดีสำหรับหอยทากการเคลียร์พื้นที่รอบๆสวนให้โปร่งและสะอาดนอกจากจะช่วยลดการสะสมของหอยทากแล้วยังช่วยลดศัตรูพืชอื่นรวมถึงสัตว์มีพิษและสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆในสวนได้อีกด้วยวิธีที่ 2 กำจัดแหล่งวางไข่ธรรมชาติของหอยทากจะวางไข่ในดินที่มีความชื้นลึกลงไปประมาณ 2-5 เซนติเมตรหรือใต้กองใบไม้ที่ยังมีความชื้นอยู่ภายในไข่ของหอยทากจะมีขนาดเล็กลักษณะกลมสีขาวขุ่นขนาด 2-4 มิลลิเมตรจึงยากแก่การสังเกตส่วนวิธีการกำจัดไข่หอยทำได้ด้วยการหมั่นพรวนดินบ่อยๆหรือไถพลิกหน้าดินให้แห้งในช่วงฤดูร้อนเพื่อให้ไข่หอยแห้งและฝ่อไม่ฟักเป็นตัวอ่อนเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนวิธีที่ 3 เก็บทิ้งด้วยมือเปล่ากรณีที่พื้นที่สวนของเราไม่มากก็สามารถวางเหยื่อล่อแล้วเก็บเอาหอยที่เจอไปทิ้งให้ห่างไกลจากสวนของเราโดยในช่วงเช้าตรู่หรือค่ำรวมถึงหลังฝนตกก็จะพบหอยทากมากที่สุดเพราะหอยทากจะออกมาหากินในเวลาดังกล่าวแต่วิธีการนี้ก็เป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดีในระยะยาวแต่ก็ช่วยบรรเทาและลดปริมาณหอยทากลงได้ค่อนข้างมากแต่เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนในปีต่อๆไปปัญหาหอยทากก็อาจจะกลับมาได้อีกดังนั้นจึงควรจัดการร่วมกับการทำลายแหล่งที่อยู่รวมถึงกำจัดไข่ของหอยทากร่วมด้วยองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO ได้แนะนำให้ใช้เหยื่อดักหอยด้วยเบียร์หรือน้ำหมักกากน้ำตาลผสมยีสต์โดยใช้น้ำหมักกากน้ำตาลผสมยีสต์1 ช้อนชาต่อน้ำ500 มิลลิลิตรเทลงภาชนะแล้วฝังให้ปากภาชนะเสมอกับผิวดินกลิ่นของเบียร์และน้ำหมักจะดึงดูดให้หอยมารวมตัวกันจากนั้นก็ให้เก็บหอยที่ดักได้นำไปทิ้งกรณีที่ไม่สามารถหาน้ำหมักหรือเบียร์ก็ให้เปลี่ยนมาใช้เศษผักสดหรือผลไม้มาเป็นเหยื่อล่อแทนได้เช่นกันวิธีที่ 4 นำของเหลือใช้ในครัวมาใช้ป้องกัน
อ้างอิงจากงานวิจัย University of Florida พบว่าเปลือกไข่และวัสดุที่ดูดซับความชื้นบางชนิดจะสามารถลดการเข้าทำลายของหอยทากได้ทั้งนี้แม้ว่าหอยทากจะมีเปลือกที่แข็งภายนอกแต่ตัวหอยที่อยู่ภายในนั้นกลับบอบบางมากการนำเปลือกไข่บดหยาบๆมาโรยทิ้งเอาไว้ตามพื้นสวนพบว่าสามารถสกัดและยับยั้งการบุกเข้าทำลายพืชผลของหอยทากได้เพราะรอยแตกของเปลือกไข่ก็จะมีความแหลมคมที่สามารถทำอันตรายต่อเนื้อเยื่อที่บอบบางของหอยได้ส่วนการใช้ขี้เถ้าถ่านไม้ปูนขาวหรือทรายแห้งมาโรยรอบๆแปลงผักก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ได้ผลเช่นกันทั้งนี้เนื่องจากปูนขาวจะมีคุณสมบัติเป็นด่างสูงและดูดซับน้ำดังนั้นเมื่อหอยทากเลื้อยผ่านก็จะสัมผัสเข้ากับปูนขาวและปูนขาวก็จะดูดเอาความชื้นจากเมือกที่เคลือบอยู่บนตัวหอยทำให้หอยเสียสมดุลน้ำไปและโดยสัญชาตญาณการเอาตัวรอดหอยก็มักจะหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ส่วนขี้เถ้าถ่านไม้ก็จะมีความเป็นด่างอ่อนๆประกอบด้วยโพแทสเซียมแคลเซียมและแมกนีเซียมมีคุณสมบัติคล้ายกับปูนขาวคือจะดูดความชื้นของเมือกที่เคลือบบนตัวหอยและทำให้ผิวของหอยเกิดการระคายเคืองแต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้เพราะหากใช้ในปริมาณที่มากและบ่อยจนเกินไปก็อาจทำให้ดินมีความเป็นด่างเพิ่มมากขึ้นและส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชได้วิธีสุดท้ายใช้สมุนไพรไล่หอยอ้างอิงจากบทความของกรมวิชาการเกษตรรายงานว่ามีพืชบางชนิดสามารถนำมาใช้ป้องกันศัตรูพืชรวมถึงหอยได้อาทิเช่นน้ำหมักสะเดาที่มีสารอะซาดิเลคตินที่มีฤทธิ์ยับยั้งและป้องกันแมลงศัตรูพืชได้โดยนำเมล็ดสะเดา200 กรัมมาโขลกให้แตกแล้วนำไปหมักในน้ำ1 ลิตรทิ้งเอาไว้24 ชั่วโมงจากนั้นให้กรองเอาเฉพาะน้ำมาใช้ฉีดพ่นโดยฉีดพ่นที่รอบโคนต้นและบริเวณที่หอยทากผ่านสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งรวมถึงงานวิจัยจาก Indian Journal of Agricultural Science 2018 ระบุว่าสารประกอบบางชนิดในดอกดาวเรืองสามารถขับไล่และลดการเข้าทำลายของแมลงศัตรูพืชรวมถึงหอยได้ทั้งนี้สารสกัดแบบอินทรีย์จะออกฤทธิ์น้อยกว่าสารเคมีจึงอาจต้องใช้บ่อยหรือในปริมาณที่มากกว่าอีกทั้งยังสลายตัวได้ง่ายกว่าเมื่อถูกน้ำชะล้างดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงที่จะลดน้ำตามหรือนำไปใช้ในช่วงที่มีฝนตกชุกขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ